แล้วอย่าพรุ่งนี้เช้าเรามาดูด่านจิกอุ้ยน้องซันทำอะไรอะคะนกบินเข้าบ้านค่ะเด็กๆดูสิอุ้ยจับได้ด้วยเหรอเอ้ยเป็นลูกนกเหรอโอ้โหในนี้มีอะไรข้างหลังด้วยเนี่ยสะพายน้องหมาเลี้ยงน้องหมาด้วยเหรออ๋อเดี๋ยวดูสินี่ค่ะนี่เป็นลูกนกเขานะคะมันยังบินไม่เก่งเลยดูขนยังบินหลุดไม่หมดเลยนี่มันกลัวนะเนี่ยมันกลัวโอ้ดูเดี๋ยวต้องให้อาหารมันปีกมันยังไม่แข็งแรงใช่น่าสงสารไหมคะมิซอนโอ้เลี้ยงหมาก็เลี้ยงนกก็เลี้ยงโอ้ยดูรอต้องเลี้ยงมันแล้วเหรอเดี๋ยวไปส่งพ่อแม่โอเคเอาไปวางก่อนอุ้ยเดินชนไปวางฮะแล้วอย่าพวกนี้เช้าเรามาดูด่านจิกมือน้องเนี่ยอย่าเอาหน้าเข้าไปใกล้นะมันจิกตาบอดเลยนะรู้ป่ะถ้าเป็นแม่มันเท่านั้นใช่ถ้าเป็นแม่มันเท่านั้นพอแล้วเอาวางไว้เหมือนเดิมนะคะดูนี่ดูใกล้ๆเลยน่ารักอย่าเอาใกล้เกินนะแม่อย่ามันจิกกล่องโอเคไปเก็บไว้ที่เดิมเราจะเอาถาดรองให้มันอึดใส่พื้นเลยแล้วก็มาชิดไปอาบน้ำยังคะพร้อมยังไม่ใส่กันมาทำอะไรคะเนี่ยเอามันไปปล่อยเอานกไปปล่อยใช่ไหมคะนี่นกเมื่อวานนะคะที่มันบินเข้าบ้านตอนนี้มันเริ่มแข็งแรงแล้วมันบินมาถึงนี่แล้วเดี๋ยวเราจะเอามันไปปล่อยเนาะน้องซันลองจับดูสิจับได้ไหมจริงๆเราเอาไปบ้านให้มันปิดแข็งแรงแล้วเราเอาไปปล่อยนะนี่มันก็แข็งแรงแล้วลูกมันจะบินมาเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมบินไม่ได้แม่ออกเองแม่จับให้มามันจะบินอย่างเดียวเลยโอ้มาสั่นออกเร็วมองกล้องถ่ายรูปก่อนไม่ไปนะน้องสันปล่อยเองไปแล้วเขาแข็งแรงแล้วเขาไปแล้วมันบินไม่ได้น้องหนูเดินก็ได้นะไม่กลัวรถเหยียบแต่มันไม่โดนหรอกมันต้องคอยดูแลตัวเองบ๊ายบายเพื่อนๆกันเลยแล้วเพื่อนๆล่ะคะเคยมีนกเข้ามาในบ้านเหมือนน้องมิซอนหรือเปล่าเนอะบ๊ายบายเร็วเก่ง